บทที่6คนพาลพาไปหาผิดชาลีรู้สึกเศร้าใจเมื่อทราบข่าวว่าตีน้อยเสียชีวิตแล้วบ้านของตีน้อยอยู่ในซอยเดียวกับบ้านของชาลีตีน้อยเป็นเด็กกำพร้าพ่ออาศัยอยู่กับแม่ซึ่งต้องทำงานหาเช้ากินค่ำจึงไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกชายเมื่อก่อนชาลีเคยเป็นเพื่อนเล่นกับตีน้อยแต่ต้องห่างกันเพราะตีน้อยหยุดเรียนและหันไปคบกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นเด็กเกเรวันหนึ่งกลุ่มของตีน้อยไปมีเรื่องทะเลาะกับเด็กในตลาดตีน้อยถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิตชาลีเล่าเรื่องตีน้อยให้ผมแกละฟังผมแกละบอกว่าเป็นเพราะตีน้อยคบเพื่อนไม่ดีจึงพาลไปหาผิดเหมือนดังโครงโลกนิตบทหนึ่งที่กล่าวถึงผลของการคบเพื่อนที่ไม่ดีจากนั้นก็อธิบายให้ชาลีฟังว่าโครงโลกนิตจัดเป็นวรรณคดีคำสอนที่มีคุณค่าแต่งด้วยโครงสี่สุภาพเนื้อหากล่าวถึงความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์และโลกเมื่อเห็นชาลีเริ่มสนใจโครงโลกนิตผมแกละก็ชวนชาลีให้อ่านโครงโลกนิตบางบทซึ่งมีใจความสำคัญดังนี้บทที่1การคบคนพาลย่อมได้รับความเดือดร้อนและเสื่อมเสียชื่อเสียงเหมือนกับการนำใบคาไปห่อปลาร้าที่มีกลิ่นเหม็นคาวย่อมทำให้ใบคานั้นมีกลิ่นเหม็นคาวไปด้วยบทที่2การคบนักปราชญ์ย่อมได้รับแต่สิ่งที่ดีงามและมีความสุขในชีวิตเหมือนกับการนำใบพ้อไปห่อไม้กฤษณาที่มีกลิ่นหอมย่อมทำให้ใบพ้อนั้นมีกลิ่นหอมไปด้วยบทที่3คนที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามแต่จิตใจไม่ดีเปรียบได้กับผลมะเดื่อที่ภายนอกมีสีแดงสดใสดูสวยงามแต่ภายในกลับมีหนอนชอนชัยอยู่มากมายบทที่4คนที่มีบุคลิกลักษณะภายนอกดูเป็นคนดีแต่แท้จริงแล้วกลับใจร้ายประพฤติตนชั่วช้าเลวทรามเปรียบได้กับนกกระยางที่มีขนสีขาวสะอาดดุจปุยฝ้ายแต่กลับกินสัตว์ที่มีชีวิตเป็นอาหารบทที่5นกแร้งที่มีรูปลักษณ์ภายนอกดูสกปรกน่ารังเกียจกลับกินแต่สัตว์ที่ตายแล้วเป็นอาหารจึงเป็นสัตว์ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ใครเปรียบได้กับคนที่มีจิตใจงดงามย่อมประพฤติดีและไม่เบียดเบียนผู้อื่นบทที่6เราต้องรู้จักเลือกคบคนเพราะโลกนี้มีคนอยู่2ประเภทคือคนดีกับคนพาลเราควรเลือกคบคนดีมีความรู้และไม่ควรเลือกคบคนพาลบทที่7ผู้ที่มากด้วยความสามารถมักจะเป็นคนเจียมตัวไม่โอ้อวดเปรียบได้กับงูใหญ่ที่มีพิษร้ายแรงแต่กลับเลื้อยช้าๆไม่อวดฤทธิ์ของตนต่างกับผู้ที่ด้อยความสามารถมักจะอวดดีและหยิ่งยโสเปรียบได้กับแมงป่องที่มีพิษน้อยแต่ชูหางอเยอวดฤทธิ์ของตนบทที่8ถ้าต้องเสียทรัพย์สินเพื่อรักษาศักดิ์ศรีไว้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำถ้าต้องเสียชีวิตเพื่อรักษาความรู้ไว้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำแต่อย่ายอมเสียสัตว์เพื่อรักษาชีวิตไว้บทที่9งาช้างเมื่องอกออกมาแล้วไม่มีวันหดคืนเปรียบได้กับคำพูดของคนดีย่อมมั่นคงแน่นอนและเชื่อถือได้ผิดกับคำพูดของคนชั่วที่มักกลับกรอกไปมาเชื่อถือไม่ได้เหมือนกับหัวเต่าที่ยาวแล้วหดสั้นได้บทที่10ผู้ที่เป็นนักปราชญ์ย่อมขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือและขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอจนประสบความสำเร็จในการเรียนเปรียบได้กับการฝนทั่งจนกระทั่งกลายเป็นเข็มส่วนคนที่เกียจจะคร้านการเรียนหนังสือย่อมไม่ได้รับความรู้เปรียบได้กับน้ำในตะกร้าที่รั่วไหลออกหมดเพราะเก็บน้ำไม่ได้บทที่11วิชาความรู้ยิ่งมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองใดๆเพราะความรู้เป็นสิ่งที่อยู่ติดตัวเราตลอดไปไม่มีใครมาแย่งชิงไปได้ดังนั้นเราจึงควรหมั่นศึกษาหาความรู้ไว้บทที่12การเว้นที่จะพูดแสดงความคิดเห็นเว้นที่จะฟังผู้อื่นเว้นที่จะไม่ถามครูหรือผู้รู้เว้นที่จะไม่ศึกษาเล่าเรียนไม่เขียนและไม่สังเกตซึ่งจะทำให้เราไม่มีความรู้และไม่มีวันเป็นนักปราชญ์ได้ชาลีคิดว่าโครงโลกนิตเป็นบทประพันธ์ที่มีข้อคิดและคำสอนต่างๆมากมายเช่นการเลือกคบเพื่อนการรู้จักวางตัวการรู้จักคนการศึกษาหาความรู้และคุณค่าของวิชาความรู้